우리 같이 합독하신 말씀으로 애국과 출애굽이라는 제목의 말씀으로 오늘 말씀을 ก็ 나눕니다. จากพระวจนะที่เราอ่านไปนะคะเราจะแบ่งปันคำเทศนาในหัวข้อนี้ก็คืออียิปต์และการอพยพออกจากอียิปต์ 우리 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 ฉะนั้น 하겠습니다. ก่อนอื่นเลยขอให้เรายืนยันความเชื่อของพวกเราก่อนในพระธรรมมัทธิว 16:16 พร้อมกันค่ะ 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 ผู้ทรงพระชน 아들이십니다. อยู่อาเม 아멘. น 우리 지금 온라인으로 예배드리시는 분들과 현장에 같이 예배드리시는 분들 우리 옆에 사람을 축복해 주시기 ฉะนั้นก็ข 바랍니다. อให้ผู้ที่อยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็ผู้ที่อยู่ที่นี่ในทุ่งนานี้ให้เราทักทายคนข้างๆของเราด้วยกัน 당신은 출애굽의 축복을 받은 자입니다. คุณคือผู้ที่ได้รับพระพรของการอพยพออกจากอียิปต์คุณคือผู้ที่ได้รับพระพรของการอพยพออกจากอียิปต์อาเมน 오늘 여러분들이 오늘 말씀을 통해서 진짜 출애굽의 축복을 확인하시기 ฉะนั้น 바랍니다. ผ่านทางพระวจนะในวันนี้ก็ขอให้เรายืนยันพระพรของการอพยพออกมาจากอียิปต์ด้วยกันนะคะ 여러분들이 성경에서 애굽을 이해하시고 출애굽을 이해하신다면은 ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจอียิปต์และการอพยพออกมาจากอียิปต์ที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ 성경을 많이 이해하신 นั่นก็แปล 겁니다. ว่าเราเข้าใจพระคัมภีร์เยอะมากแล้ว 그 성경을 이해하셨다는 것은 การที่เราบอกว่าเราเข้าใจพระคัมภีร์ 곧 나 자신을 이해한 거고 세상을 이해하신 겁니다. นั่นก็แปลว่าเราเข้าใจตัวเราเองแล้วก็เข้าใจโลกใบนี้ 그래서 오늘은요 좀 이 TCK라는 거에 대해서 좀 말씀을 드리도록 ก็ 하겠습니다. วันนี้จะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของ TCK สักนิดหนึ่งซึ่งหมายถึง Thirst Culture Kit นั่นเอง 그러니까 이 TCK라는 의미는 세 번째의 문화를 가진 것을 의미합니다. ความหมายของ TCK ก็คือเป็นคนที่ถือครองวัฒนธรรมที่ 근데 우리가 이 TCK 보면요 개인 TCK가 있습니다. 3 ฉะนั้นในข้อที่ 1 ส่วนตัวของเราก็มีส่วนตัวที่เป็น TCK 우리가 보면은요 반드시 하늘의 문화가 있습니다. ก็สำหรับพวกเราตอนนี้มีวัฒนธรรมบนแผ่นดินสวรรค์ 그리고 영의 문화가 있습니다. แล้วก็มีวัฒนธรรมของฝ่ายวิญญาณ 그리고 보이지 않는 문화가 있습니다. แล้วก็มีวัฒนธรรมที่ตามองไม่เห็น 우리가 믿든 안 믿든 ถึงแม้ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม 우리와 관계없이요 이 땅에는 보이지 않게 하늘의 문화가 있고 영의 문화가 있고 보이지 않는 문화가 있습니다. แต่ในโลกใบนี้มีวัฒนธรรมของแผ่นดินสวรรค์มีวัฒนธรรมของฝ่ายวิญญาณแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ตามองไม่เห็นอยู่ 그러는 가운데 저와 여러분들은요 세상의 문화 속에 육의 문화 속에 보이는 문화 속에 살고 있습니다. แต่ตอนนี้เราเองก็เหมือนกันเราใช้ชีวิตอยู่ในวัฒนธรรมของโลกอยู่ในวัฒนธรรมฝ่ายเนื้อหนังแล้วก็อยู่ในวัฒนธรรมที่ตามองเห็น 분명히 하늘의 문화, 영의 문화가 있는데 많은 사람들이 세상의 문화만을 가지고 육의 문화만을 가지고 살아가는 แน่ 겁니다. นอนจริงๆแล้วมีวัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมของฟ้าสวรรค์มีวัฒนธรรมฝ่ายวิญญาณแต่หลายคนไม่เข้าใจสิ่งนี้และใช้ชีวิตอยู่แค่วัฒนธรรมของโลกและวัฒนธรรมของเนื้อหนังเท่านั้น 근데 한 개인이 이 두 가지 문화를 다 갖고 사용을 한다면 แต่ถ้าเกิดว่าแต่ละคนส่วนตัวเอาสองวัฒนธรรมนี้ใช้ไปพร้อมๆกัน 그 개인은 TCK입니다. ส่วนตัวของคนคนนั้นจะเรียกว่าเป็น TCK 뿐만 아니라요 เราไม่เพียงแค่เท่านั้น 교회도 마찬가지입니다. คริสตจักรเองก็เช่นกัน 교회라는 곳은 복음이 있는 ก็ 곳입니다. คริสตจักรเป็นสถานที่ที่มีข่าวประเสริฐ 예, 복음이 있지요. มีข่าวประเสริฐใช่ไหม 복음은 교회는 믿는 자들이 모이는 곳입니다. คริสตจักรคือสถานที่ที่ผู้เชื่อมารวมตัวกัน 그 교회는 말씀이 있는 곳입니다. แล้วคริสตจักรก็เป็นสถานที่ที่มีพระวจนะ 근데 우리가 이 세상 살아가려면 แต่ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในโลก 경제가 있어야 되는 것처럼 교회에서도 경제가 필요합니다. เราก็จะรู้สึกได้ว่าเราจะเป็นที่ต้องมีการเงินหรือเศรษฐกิจคริสตจักรเองก็เช่นกันต้องมีการเงินและเศรษฐกิจ 또 교회 안에도 믿음도 필요하지만 삶이 필요합니다. และแน่นอนว่าในคริสตจักรจำเป็นความเชื่อแต่สิ่งที่ตามมาก็ต้องมีชีวิตด้วย 세상이 우리가 모든 것이 약속으로 되어진 것처럼요. ก็ในโลกใบนี้ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยคำสัญญา 말씀은 다 약속입니다. พระวจนะทั้งหมดก็คือคำสัญญาเหมือนกัน 근데 교회는 어떤 곳이냐? และสถานที่คริสตจักรนี้เป็นสถานที่แบบไหน 복음 경제가 함께 있는 곳이 교회입니다. เป็นสถานที่ที่มีข่าวประเสริฐพร้อมกับเศรษฐกิจไปด้วยกัน 교회는 믿음과 삶이 함께 있는 신앙생활하는 곳입니다. คริสตจักรก็คือสถานที่ที่มีความเชื่อและการดำเนินชีวิตไปพร้อมกันเราจึงเรียกว่าเป็นการดำเนินชีวิตในความเชื่อ 교회는요 말씀과 약속 언약이 있는 언약의 여정을 걸어가는 곳이 교회입니다. คริสตจักรคือสถานที่ที่มีพระวจนะแล้วก็มีคำสัญญาแล้วก็รวมกันเป็นการเดินทางในสัญญานั่นเอง 그럼 이 사실을 가지고 우리가 이 현장을 바라보면은요 ฉะนั้นถ้าเราถือครองความจริงนี้ไปสู่ทุ่งนา 개인이 TCK로서 교회가 TCK로서
เราจะรู้ได้เลยว่าส่วนตัวคือ TCK คริสตจักรคือ TCK 이 현장 속에 가면은 ถ้าไปในทุ่งนาเอง 우리는 두 배로 힘들 수가 있습니다. ในทุ่งนานั้นอาจจะทำให้เรายากลำบากเป็น2 เท่า 우리는 교회 가서 신앙생활도 해야죠. เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องไปคริสตจักรด้วยต้องใช้ชีวิตในความเชื่อในคริสตจักรด้วย 그러면 헌금도 해야 되죠. 시간도 들어가야 되죠. เราก็ต้องถวายทรัพย์ถวายเวลา 세상 가운데서 세상 삶도 살아야 되죠. แต่พอไปสู่โลกก็ต้องใช้ชีวิตแบบโลกด้วย 그럼 두 가지 일을 해야 됩니다. งั้นก็แสดงว่าเราต้องทำงาน2 อย่าง 다른 사람들은 주일날 쉬는데 우리는 주일날 와서 예배드려야죠. ก็สำหรับคนอื่นวันอาทิตย์เขาก็พักผ่อนแต่สำหรับเราต้องมานมัสการพระเจ้า 겉으로 드러난 걸로 보면 2배 이상 더 힘듭니다. ก็แน่นอนถ้าดูแค่ภายนอกเราอาจจะรู้สึกได้ว่าเราลำบากมากกว่าคนอื่นเป็น2 เท่า 그럼 그 얘기는 다시 얘기하면 2배로 힘들기 때문에 หรือพูดใหม่เราลำบาก2 เท่าก็จริง 2배의 축복도 있다는 얘기입니다. แต่เราก็ได้รับพระพร2 เท่าเหมือนกัน 근데 정확하게 얘기하면 그게 2배 정도가 아니라 แล้วจริงๆถ้าพูดให้ชัดเจนจริงๆไม่ใช่แค่2 เท่า 그 진짜 복은 세계 복음화를 할 수 있는 복입니다. แต่พระพรที่เราได้รับคือพระพรที่สามารถทำภารกิจโลกได้ 그게요. 제3의 문화권을 가지고 살아가는 사람들의 모습 TCK라는 นี่คือส 겁니다. ภาพของ TCK ที่ถือครองวัฒนธรรมที่3และใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ 그래서 여러분들이 애국과 출애굽을 잘 이해하시면은요. ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอียิปต์และการอพยพออกมาจากอียิปต์ 왜 TCK가 무엇인지, 왜 TCK가 하나님이 TCK를 갖다가 사용을 하시는지를 이해할 수가 เราก็อาจจะเข้า 있습니다. ใจได้ว่าทำไมพระเจ้าถึงเรียก TCK ทำไมพระเจ้าถึงใช้ TCK 그래서 첫 번째로요. 여러분들이 애굽이 뭐고 애굽의 삶이 무엇인지를 여러분들이 이해를 하시면 ฉะนั้นในเนื้อ 됩니다. หาข้อที่1ขอให้เราเข้าใจว่าอะไรคือการใช้ชีวิตหรือชีวิตในอียิปต์นั้นเป็นยังไง 다시 말해서 애굽 사람이 애굽에서 산 거는 문제가 아닌데 ก็จริงๆถ้าเป็นคนอียิปต์ใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์ก็จริงๆไม่มีปัญหาอะไร 이스라엘 사람들이 애굽에서 산 겁니다. แต่ปัญหาก็คืออิสราเอลไปใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์ 그 시작이 뭐냐? จุดเริ่มต้นนั้นมาจากไหน 시작이 언약 때문입니다. จุดเริ่มต้นนั้นมาจากพันธสัญญา 창세기 15장 13절에서 14절에 보면은요. ถ้าเราดูในพระธรรมปฐมกาลบทที่15ข้อที่13ถึง14 하나님이 아브라함과 이 언약을 맺는데 아브라함이 언약을 안 지킨 겁니다. เป็นตอนที่พระเจ้าให้พันธสัญญากับอับราฮัมแต่อับราฮัมนั้นไม่รักษาสัญญาที่ให้กับพระเจ้า 하나님과 아브라함 사이에 동물을 놓고 그 동물을 반으로 쪼개라 했는데 ก็ในตอนนั้นเป็นการทำสัญญาแล้วเอาสัตว์มาแล้วก็ผ่าครึ่ง 다른 거는 다 쪼갰는데 솔개는 새는 쪼개지 않은 겁니다. แต่ว่าในตอนนั้นมีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ทำจริงๆต้องผ่าครึ่งทุกอย่างที่เป็นเครื่องถวายบูชาแต่เขาไม่ผ่าครึ่งนก 그 약속은 다 지켰을 때 약속이지 การสัญญาจะเป็นการสัญญาก็ต่อเมื่อรักษาได้ทั้งหมด 다 안 지키면 그건 약속이 안 되는 겁니다. แต่ถ้าไม่รักษาทั้งหมดสิ่งนั้นเป็นคำสัญญาไม่ได้ 그래서 그때 그 약속을 안 지켰던 아브라함 시대의 하나님은 이미 아브라함의 후손들이 แล้วในตอนนั้นยุคของอับราฮัมที่เขาไม่ได้รักษาพันธสัญญาที่ให้กับพระเจ้า 애굽 땅에서 400년간 종될 것을 예언하신 겁니다. ทำให้รุ่นหลังที่เกิดมาของเขาจะต้องเป็นทาสของอียิปต์กว่า 400 ปี ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พยากรณ์เอาไว้แล้ว 근데 그러니까 다른 얘기로 하면 아브라함 입장에서는 언약을 안 지킨 건데 ก็แน่นอนว่าถ้าเรามองในมุมของอับราฮัมก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเขานั้นไม่รักษาพันธสัญญา 하나님은 그것을 하나님의 계획으로 바꾸신 겁니다. แต่ในสิ่งนั้นพระเจ้าก็เปลี่ยนให้สิ่งนั้นเป็นแผนการของพระเจ้า 그래서 요셉이 แล้วต่อมาโยเซฟ 대표로 애굽을 먼저 가게 된 겁니다. โยเซฟก็ได้เป็นตัวหลักเลยที่ไปสู่อียิปต์ก่อน 그래서 그 아버지 야곱을 포함해 70명이 이스라엘 사람들이 애굽에서 살게 된 겁니다. บวกกับพ่อของเขาแล้วก็คนอิสราเอลกว่า70 คนเข้าไปในอียิปต์นั้นแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์ 그래서요 요셉은 성경 속에서 보면 ก็ถ้าเราดูในพระคัมภีร์ 이 창세기 속에서 요셉은 그리스도의 그림자입니다. ในปฐมกาลเนี่ยโยเซฟเปรียบเป็นใครเปรียบเป็นเงาของพระเยซูคริสต์ 요셉은 하나님의 계획대로 아무 잘못한 것도 없는데 เพราะอะไรเพราะโยเซฟเนี่ยไม่ได้ทำผิดเลยแม้แต่อย่างเดียว 형들의 미움을 사서 노예로 간 겁니다. แต่เพราะว่าพี่ชายนั้นเกลียดเขาก็เลยถูกขายไปเป็นทาสที่อียิปต์ 감옥으로 간 겁니다. ติดคุก 그리고 총리가 된 겁니다. แล้วผลสุดท้ายเขาได้กลายเป็นนายก 그거 우리가 육신적으로 보면 ถ้าเราดูแค่ฝ่ายเนื้อหนัง 요셉이 비록 노예로 갔지만 열심히 해서 착해서 노예 생활 감옥 생활 잘하고
총리가 된 것 같지만 ก็แน่นอนว่าถ้าดูแค่ฝ่ายเนื้อหนังเราอาจจะเห็นว่าโยเซฟนั้นถูกขายเป็นทาสขยันขันแข็งแล้วก็ต่อจากนั้นก็ถูกเหมือนใส่ร้ายแล้วก็ติดคุกขยันขันแข็งมากแล้วสุดท้ายได้เป็นนายก 처음부터 하나님은 요셉을 통해서 이스라엘 백성으로 하여금 다시금 선교가 회복되기를 원하시는 겁니다. แต่นั่นคือสิ่งที่เรามองแต่ในสิ่งที่พระเจ้าต้องการคือเป็นแผนการของพระเจ้าตั้งแต่แรกแล้วที่พระเจ้าส่งโยเซฟไปเพื่อที่จะลื้อฟื้นพันธกิจที่เกิดขึ้นนั้นอีกครั้งหนึ่งในอียิปต์ 그래서 하나님이 요셉을 사용하셨고 เพราะแบบนี้พระเจ้าถึงใช้โยเซฟ 그 야곱의 가족들이 옮겨간 건데요. แล้วก็ย้ายครอบครัวของยาโคบไปอยู่ที่นั่น 그때 이 요셉 이후로 แล้วหลังจากโยเซฟ 실제적으로 언약 전달이 희미해지고 ก็หลังจากโยเซฟพันธสัญญาไม่ได้ถูกส่งต่อพันธสัญญาเริ่มเลือนลาง 선교의 그 하나님의 계획이 희미해진 겁니다. แล้วพันธกิจที่จะต้องทำก็เลือนลางไป 그러면서 요셉을 알지 못하는 애굽의 왕이 생기면서부터 본격적으로 이스라엘 백성들이요. แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่โยเซฟเหมือนสิ้นชีวิตไปแล้ว ก็มีกษัตริย์ที่ไม่รู้จักโยเซฟเกิดขึ้น 노예 생활로 들어가게 된 겁니다. แล้วก็ได้ทำให้คนอิสราเอลได้กลายเป็นทาสของพวกเขา 이 노예 생활이 뭡니까? แล้วต่อมาอะไรคือชีวิตของการเป็นทาส 노예 생활은요. ชีวิตของการเป็นทาส 사단의 노예가 된 거고 คือการเป็นทาสของซาตาน 다시 말해서 그 애굽 땅의 왕인 바로의 노예가 된 겁니다. หรือถ้าพูดใหม่อีกทีก็คือการกลายเป็นทาสของกษัตริย์ฟาโรห์ 그 수준이요. 다시금 육신적인 수준으로 떨어진 겁니다. ก็เลยได้กลายเป็นตกลงไปอยู่ในระดับแค่ฝ่ายเนื้อหนังเท่านั้น 그래서 노예라는 거는요. แล้วการเป็นทาส 포기할 수밖에 없는 인생이 되는 겁니다. กลายเป็นชีวิตที่ต้องยอมแพ้อย่างไม่มีทางเลี่ยง 그냥 내가 그 자리에 그냥 머무르는 안주하는 상태가 되는 겁니다. แล้วก็กลายเป็นว่าใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆในที่นั้น 그리고 노예는요. 아무리 최고가 되고 최선을 다해도 สำหรับการเป็นทาสไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน หรือว่าทำดีแค่ไหนก็ตาม 그 신분이 노예인 겁니다. สถานะก็ยังคงเป็นทาสอยู่เหมือนเดิม 그래서 이 애굽에서의 삶이 그렇다면은요. และถ้าสมมุติว่านี่เป็นชีวิตที่อยู่ในอียิปต์แล้ว 더 중요한 건 그들의 후대의 삶입니다. สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือชีวิตของรุ่นหลังของพวกเขา 그 후대의 삶은 어떤 삶이냐? ในข้อที่ 2 รุ่นหลังของอียิปต์ชีวิตรุ่นหลังของคนอิสราเอลในอียิปต์นั้นเป็นยังไง 그들의 조상들이 살았던 것처럼 เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนกับบรรพบุรุษของพวกเขาเลย 노예 생활하면서 포기하고 안주하고 ใช้ชีวิตแบบเป็นทาสยอมแพ้อยู่ไปวัน 최선을 다했지만은 ๆและถึงแม้ว่าจะใช้ความพยายามทั้งหมดที่มีไปแล้ว 그 미래를 알 수도 없고 소망도 없는 พวกเขาก็ไม่มีอนาคตแล้วก็ไม่มีความหวัง 그리고 계속되는 영적 문제. แล้วก็มีปัญหาฝ่ายวิญญาณอย่างต่อเนื่อง 후대들은요. 정확하게 얘기하면 위로부터 물려받은 그 삶을 그대로 살아가는 겁니다. หรือพูดง่ายๆรุ่นหลังของพวกเขาก็ใช้ชีวิตตามพวกเขาเลยได้รับมรดกฝ่ายวิญญาณเหมือนกับพวกเขาเลย 중요한 건 뭐냐면 แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร 영적 문제가 영적 뭔지도 모르고 영적 문제 속에 살아가는 겁니다. พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือปัญหาฝ่ายวิญญาณแต่ใช้ชีวิตอยู่ในปัญหาฝ่ายวิญญาณแบบนั้น 지금 대부분의 불신자들은요. 특징이 뭐냐면 ลักษณะพิเศษของผู้ไม่เชื่อปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงส่วนใหญ่ 본인들이 영적 문제가 있는데 그 영적 문제가 뭔지를 모르고 살아가고 ปัญหา 있습니다. พวกเขาคือมีปัญหาฝ่ายวิญญาณแต่ไม่รู้ว่าปัญหาฝ่ายวิญญาณที่ตัวเองมีคืออะไร 그들은 눈에 보이는 문제만을 문제라고 생각을 แล้ว 하는 พวกเขาก็ 겁니다. คิดว่าปัญหาที่เขามีที่ตามองเห็นเท่านั้นที่เป็นปัญหาของเขา 이렇게 여러분들이 영적 문제를 알았다는 얘기는 ฉะนั้นการที่บอกว่าเรารู้จักปัญหาฝ่ายวิญญาณแล้วนั้น 여러분들 우리 지금 믿는 자들이요. 아, 나는 내가 내 영적 문제를 안다. เราบอกว่าเราเป็นผู้เชื่อแล้วผู้เชื่อเนี่ยเรารู้จักปัญหาฝ่ายวิญญาณแล้ว 이건 다시 말하면 여러분들의 수준이 어떤 수준이냐? ถ้าพูดใหม่อีกทีนึงระดับของพวกเราในตอนนี้เป็นระดับแบบไหน 애굽을 이해한 겁니다. เป็นระดับที่เข้าใจอียิปต์แล้ว 그 영적 문제를 통해서 여러분들이 애굽이 진짜가 이해가 되어지면 ก็ผ่านทางอียิปต์ถ้าเราเข้าใจปัญหาฝ่ายวิญญาณของเราแล้ว 당연히 출애굽도 เราก็จะเข้าใจการอพยพออกมาจากอียิปต์ 나중에 말씀드리겠지만 더 나아가서 미래의 가나안도 보여지는 겁니다. ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะพูด แต่ว่าถ้าเราเห็นแบบนี้เราก็จะมองเห็นถึงคานาอันด้วยที่เป็นอนาคตของพวกเรา 근데 영적 문제를 모른다는 얘기는 แต่การที่บอกว่าเราไม่รู้จักปัญหาฝ่ายวิญญาณ 지금 애굽에서 노예 생활하고 있다는 증거입니다. นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าตอนนี้ยังคงเป็นทาสของอียิปต์อยู่นั่นคือพยานหลักฐาน
여러분들 영적 문제 있지요. 미래에 소망 없지요. ก็แน่นอนเรามีปัญหาฝ่ายวิญญาณไม่มีความหวังเกี่ยวกับอนาคตใช่ไหม 그것은 다른 말로 얘기하면 그게 정신병입니다. พูดง่ายๆการมีปัญหาแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นคนที่ป่วยทางจิตอยู่ 눈에 보이는 문제 때문에 힘든 것이 아니라 เพราะอะไรเพราะไม่ได้ยากลำบากเพราะปัญหาที่ตามองเห็น 눈에 보이지 않는 그 문제 때문에 힘들어하고 แต่ว่ากลับไปลำบากเพราะปัญหาที่ตามองไม่เห็น 그게 늘 내 앞에서 눈앞에서 벌어지는 현실이고 แต่ว่ามองเห็นแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่เป็นปัจจุบันของตัวเองเท่านั้น 더구나 미래에는 소망이 없다? แล้วก็ไม่มีความหวังเกี่ยวกับอนาคตด้วย 그러면 정신병입니다. ถ้าเป็นแบบนี้เราเรียกว่าคนนั้นเป็นผู้ป่วยทางจิต 그래서 여러분들이 전도서 2장 2절을 보면은요. ถ้าเราดูในปัญญาจารย์บทที่2ข้อที่ 전도서 2장 2절에 솔로몬이 기록한 거에 보면 2อันนี้เป็นเรื่องราวที่ซาโลมอนจดบันทึกเอาไว้ 사람이 웃으면서 산다? ได้บอกไว้แบบนี้ว่าผู้คน 그 웃음이요. 하나님과 관계없고 영적인 사실과 관계없으면 ผู้คนหัวเราะแล้วก็บอกว่าบ้าๆบอๆฉะนั้นถ้าเราหัวเราะหรือว่ายิ้มโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า 그 웃음은 웃는 것 같지만 미친 겁니다. การหัวเราะนั้นจริงๆดูเหมือนว่าหัวเราะแต่จริงๆไม่ใช่หัวเราะแต่นั่นคือการเป็นบ้า 세상은 잘 모르지만 그 상태는 정신병 상태입니다. คนในโลกอาจจะไม่รู้แต่สภาพนั้นที่พวกเขาเป็นคือสภาพของผู้ป่วยทางจิต 강대국일수록에 강한 자일수록에 파티를 많이 합니다. ก็ยิ่งเป็นประเทศมหาอำนาจยิ่งเป็นคนที่มีอำนาจเยอะๆเขาจะจัดปาร์ตี้บ่อยมาก 그 파티할 때 전부 모여서 웃으면서 떠들고 웃습니다. แล้วทุกครั้งที่เขาจัดปาร์ตี้เนี่ยพวกเขาก็จะรวมตัวกันแล้วก็เมาส์กันแล้วก็หัวเราะ 근데 그 파티가 하나님과 관계없는 거라면 แต่ถ้าเกิดว่าในปาร์ตี้นั้นเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้า 그리스도 복음과 관계없는 거라면 ก็ไม่เกี่ยวข้องกับข่าวประเสริฐไม่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์ 그것은 웃는 게 아니라 미친 겁니다. การที่เขาหัวเราะนั้นจริงๆไม่ใช่การหัวเราะหรอกแต่เป็นการบ้าแบบบ้าๆบอ 그래서 돌아서고 나면 공허한 겁니다. ๆแล้วพอแบบนี้แหละหลังจากที่เขากลับมาจากปาร์ตี้แล้วเขาก็ว่างเปล่าไม่มีอะไร 다시 또 그 공허를 채우려고 또 다시 파티를 열고 그 속으로 들어가는 แล้ว 겁니다. เพื่อที่จะเติมเต็มความว่างเปล่าที่มีนั้นเขาก็จัดปาร์ตี้อีกกลับไปสู่ปาร์ตี้อีกเหมือนเดิม 애굽의 삶의 상태에서는 สภาพของคนที่อยู่ในอียิปต์ 그 후대들은 สภาพของรุ่นหลัง 사실은 정신병 속에서 사는 겁니다. คือการใช้ชีวิตอยู่ในการเป็นโรคของผู้ป่วยทางจิตหรือโรคทาง 나보다 จิต 강한 강대국이 강한 사람이 그 파티를 하는 걸 보고 또 연약한 사람들은 그걸 보고 부러워하고 시기하고 질투합니다. แล้วคนที่เหมือนมีอำนาจน้อยกว่าเมื่อเห็นคนมีอำนาจเยอะๆเขารวมตัวการจัดปาร์ตี้กันไปมองเห็นเขาแล้วรู้สึกอิจฉาแล้วก็อยากเป็นแบบนั้นอีก 정확하게 얘기하면 강한 사람이 지금 미쳐서 그걸 뭔가를 달래기 위해서 지금 그나마 그렇게 하지 않으면 안 되기 때문에 웃고 떠드는데 그걸 보고 시기하고 부러워한다. สำหรับผู้คนเหล่านั้นจริงๆเขามองเห็นแล้วรู้สึกอิจฉาทั้งที่ผู้คนเหล่านั้นที่กำลังจัดปาร์ตี้อยู่เขาหาบางสิ่งเพื่อเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหาย 그 상태도 정상적인 상태는 아닌 겁니다. สภาพของคนที่มองเห็นแบบนี้ก็ไม่ใช่สภาพธรรมดาหรือปกติเหมือนกัน 왜냐 그 수준이 เพราะระดับนั้น 하늘과 영과 보이지 않는 건 모르고 그 세상과 육과 보이는 것만 보고 살았기 때문에 그렇습니다. คือระดับที่ไม่รู้จักฟ้าสวรรค์ไม่รู้จักฝ่ายวิญญาณไม่รู้จักสิ่งที่ตามองไม่เห็นแล้วใช้ชีวิตแค่ฝ่ายโลกฝ่ายเนื้อหนังแล้วก็สิ่งที่ตามองเห็นเท่านั้นนั่นคือระดับของพวกเขาเลย 그래서요 출애굽기 20장 5절에 보면 เพราะแบบนี้ถ้าเราเรียนพระธรรมอพยพบทที่20ข้อที่5 여러분들이 하나님 그리스도를 통해서 하나님을 진짜 정확하게 안다? ถ้าเกิดว่าเรารู้จักพระเยซูคริสต์จริง 그래서 다른 신을 섬기지 않고 우상을 섬기지 않는다? ๆรู้จักพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์จริงๆแล้วเราก็ไม่นมัสการรูปเคารพอื่นๆเลย 하나님은 천대 복을 주실 걸 약속하셨어요. พระเจ้าสัญญาแล้วว่าพระเจ้าจะให้พระพรเป็นพันเท่า 근데 우상을 섬기면 แต่ถ้าเกิดว่าเรานมัสการรูปเคารพ 내가 우상을 섬겼는데 우리 후대가 เรานมัสการรูปเคารพแต่รุ่นหลังของเรา 3대 4대까지 그 영향을 받는다는 겁니다. จะได้รับอิทธิพลแบบนี้แหละไปจนถึง 3-4 ชั่วอายุคน 그렇게 3대 4대 내려가다가 สิ่งนี้มันจะเป็นเหมือนมรดกฝ่ายวิญญาณที่ส่งต่อไปเรื่อย 저와 여러분들이요 그 중에 그 가운데 구원받은 ๆ 겁니다. แต่สำหรับพวกเราที่อยู่ภายในสิ่งนี้เรากลับได้รับความรอดและหลุดพ้นออกมา 그걸 우리가요 출애굽이라고 얘기를 하는 겁니다. เราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการอพยพออกจากอียิปต์ในข้อที่ 우리가 스스로 이 애굽의 삶에서 그 애굽의 후대로서의 삶에서 우리가 스스로 빠져나온 것이 아니라 3ก็เราไม่สามารถที่จะหลุดออกมาจากชีวิตของอียิปต์หลุดออกมาจากการเป็นรุ่นหลังของอียิปต์ได้ด้วยตัวของเราเอง 하나님이 이미 예언하신 그 말씀대로 말씀 속에서 우리가
그 애굽 땅에서 빠져나온 แต่เราหลุดออก 겁니다. มาจากอียิปต์ผ่านทางพันธสัญญาของพระเจ้าที่ถูกพยากรณ์เอาไว้ตามนั้นเลย 그때 하나님께서요. ในตอนนั้น TCK 모세를 사용하신 พระเจ้า 겁니다. ใช้โมเสสที่เป็น TCK 모세도 또 마찬가지로 이스라엘 유대 사람인데 เพราะอะไรเพราะโมเสสเองก็เหมือนกันเป็นคนยิว 미리 어릴 때서부터 하나님이 애굽에 보내서 แต่ตั้งแต่เด็กพระเจ้าก็ส่งเขาไปที่อียิปต์ 40년 동안 애굽을 경험시킨 และให้ 겁니다. เขามีประสบการณ์ในอียิปต์40 ปี 그리고 다시 미디안 땅에 40년간을 훈련을 시킨 แล้วหลัง 다음에 จากนั้นพระเจ้าก็นำเขามาฝึกฝนที่ถิ่นทุรกันดารมีเดียนอีก40 ปี 영과 육이 완전히 준비됐다고 했을 때 ก็ตอนที่เขาได้เตรียมสภาพทั้งฝ่ายเนื้อหนังและฝ่ายวิญญาณเอาไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว 그 영과 육이 완전히 준비된 모세를 통해서 하나님이요 출애굽의 사건, 출애굽의 역사를 일으키신 แล้ว 겁니다. ตอนที่พระเจ้าเตรียมเขาไว้ทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายเนื้อหนังแล้วพระเจ้าได้ใช้เขาในการอพยพคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ 그 여러분들이 잘 아시는 6월절의 역사 아닙니까? แล้วในตอนนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เรารู้จักกันดีเลยคือการงานของปัสกานั้นเกิดขึ้น 그래서 저와 여러분들은요 애국과 출애굽을 이해하신다는 것은 ฉะนั้นการที่เราบอกว่าเราเข้าใจอียิปต์และการอพยพออกจากอียิปต์แล้ว 구원입니다. นั่นคืออะไรนั่นคือความรอดเราเข้าใจความรอดแล้ว 애굽에서 있었을 때의 삶 속에 가장 중요한 것이 뭐냐? สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนที่เราอยู่ในอียิปต์คืออะไร 그 애굽에서 빠져나와야 된다는 คือการหลุ 겁니다. ดพ้นออกมาจากอียิปต์ 애굽의 삶은 우리 후대까지도 영원한 노예의 삶이요. เพราะอะไรเพราะถ้าเรายังคงอยู่ในอียิปต์รุ่นหลังของเราก็จะได้รับอิทธิพลสิ่งนี้ไปเรื่อยๆเรื่อย 그 노예의 삶은 영원이라는 소망이 없고 ๆแล้วถ้าใช้ชีวิตเป็นทาสก็จะไม่มีความหวัง ถึง 지금 นิรันดร์ 살고 있는 그 상태는 정신병 상태라는 สภาพที่ 겁니다. ใช้อยู่ในอียิปต์นั้นก็คือสภาพของการเป็นผู้ป่วยทางจิต 과거에 저와 여러분들이 구원받기 이전의 삶이 그랬습니다. ชีวิตก่อนหน้านั้นที่เราจะมารับข่าวประเสริฐก็คือชีวิตแบบนั้น 어디를 보나 소망이 없었고 ไม่ว่าเราจะมองไปที่ไหนเราไม่มีความหวังเลย 말은 안 했지만 그 상태는 정신병 상태였고 ถึงแม้ว่าเราจะไม่พูดแต่สภาพที่เราเป็นอยู่คือป่วยทางจิตแล้ว 그때 어느 날 แต่ในวันหนึ่ง 우리로서는 도저히 이해할 수 없는 어린 양의 피 พระเจ้าได้ส่งสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจได้โดยระดับของเราเลยก็คือเลือดของลูกแกะ 애굽에 있었던 이스라엘 사람들이 이해했겠습니까? เราคิดว่าคนอียิปต์จะเข้าใจเรื่องนี้ไหม 노예로 빠져나가는 길이 คือทางที่จะสามารถนำออกมาจากการเป็นทาส 노예에서 해방받는 길이 다른 길이 아닌 문설주의 피를 바른다는 것이 이해가 되겠습니까? เขาคิดว่าพวกเขาจะเข้าใจหรือเปล่าว่าทางของการอพยพออกมาจากการเป็นทาสไม่ใช่ทางอื่น แต่เป็นการทาเลือดของลูกแกะไว้ที่วงกบประตู 마찬가지로 저와 여러분들이 우리의 수준으로 ก็จริงๆพวกเราเองก็เหมือนกันโดยระดับของเรา 100% 인간이면서 100% 하나님이신 그 그리스도를 통해서 우리가 구원받는다는 사실이 우리 수준으로 이해가 되겠습니까? ในระดับของเราเองเราสามารถเข้าใจได้ไหมว่าพระเจ้าที่เป็นพระเจ้า 100% มาเกิดเป็นมนุษย์ 100% แล้วสิ้นพระชนม์แล้วก็ไถ่เราบนไม้กางเขนเราเข้าใจโดยระดับของเราได้ไหม 네, 그게 이해가 되어진 것이 구원입니다. การที่เราเข้าใจสิ่งนี้ได้นั่นแปลว่าเรารับความรอดแล้ว 그래서 이 구원은요 นั้นความรอด 모든 것이고 คือทั้งหมด 여러분들이 반드시 구원으로부터 시작이 돼야 됩니다. ฉะนั้นทุกอย่างเลยเราต้องเริ่มต้นจากความรอด 그러니까 구원으로부터 시작되지 않은 건 여러분들이 시작이 된 것이 아닙니다. ถ้าเราเริ่มต้นจากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ความรอดนั้นไม่ใช่จุดเริ่มต้น 구원은 나를 사단에게서 เพราะความรอด 죄에서 ได้ทำให้เราหลุดพ้นจากซาตาน 하나님 떠난 데에서 จากบาปจากการถูกแยกขาดจากพระเจ้า 빠져나오게 하신 거예요. 해방시켜 준 겁니다. พระองค์ทรงทำให้เราหลุดพ้นออกมาให้อิสรภาพกับเรา 이게 모든 것이요. นี่คือทั้งหมด 모든 것이라면 반드시 우리의 모든 시작은 구원으로부터 ฉะ 시작돼야 นั้นในความ 됩니다. ความรอดคือทั้งหมดฉะนั้นจุดเริ่มต้นของเราต้องเริ่มต้นจากที่ไหนจากความรอดที่เป็นทั้งหมดของเรา 그 시작이 그리스도입니다. จุดเริ่มต้นนั้นคืออะไรพระคริสต์ 그래서 저와 여러분들은요. 이 구원이 출애굽이 보이는 만큼 ฉะนั้นในวันนี้ถ้าเราเห็นความรอด 가나안이 보여집니다. เราก็จะเห็นถึงคานาอัน 하나님은 우리를 출애굽시키신 이유가 뭐냐? เหตุผลที่พระเจ้านำเราออกมาจากอียิปต์เพราะอะไร 가나안을 목표로 하셨기 때문에 ก็เพราะเป้าหมายของพระเจ้าอยู่ที่คานาอัน 출애굽에서 나온 것이 목표가 아니라 출애굽에서 나오게 해서 가나안을 가는 것이 목표이기 เป้าหมาย 때문에 ของพระเจ้าไม่ได้นำออกมาเป็นการอพยพออกจากอียิปต์เท่านั้นแต่เป้าหมายของพระเจ้าที่แท้จริงคือนำเข้าไปสู่แผ่นดินคานาอัน 구원이 이해가 되어지고 ก็เราเข้าใจความรอด
출애굽이 이해가 되어지면은요. เข้าใจการอพยพออกจากอียิปต์แล้ว 나도 모르게 가장 먼저 보여지는 것이 แล้ว 가나안입니다. สิ่งที่เราจะเห็นเป็นอันดับแรกเลยก็คือคานาอัน 우리가 가나안을 가보지도 않은 가나안을 보는 것이 아니라 ไม่ใช่ว่ามองเห็นคานาอันที่เรายังไม่เคยไป 내가 진짜 출애굽의 비밀이 보여지고 깨달아지니까 แต่เพราะว่าเราเห็นถึงความล้ำลึกแล้วก็ตระหนักในความล้ำลึกของการอพยพออกจากอียิปต์แล้ว 가나안은 보여지는 겁니다. พระเจ้าก็จะทำให้เรามองเห็นคานาอันอัตโนมัติ 그래서 여러분들이 강약길을 가면서요. ฉะนั้นต่อมาเราไปในทางของถิ่นทุรกันดาร 강야는 뭐냐? ถิ่นทุรกันดารคืออะไร 애국과 가나안을 동시에 볼 수 있는 곳입니다. ก็คือสถานที่ที่สามารถทำให้เรามองเห็นอียิปต์และคานาอันได้ 그러니까 전혀 가망이 없었던 애굽이 보여지고 ก็เห็นถึงอียิปต์ที่ไร้ซึ่งความหวังทุกอย่าง 내 수준으로는 절대 들어갈 수 없는 가나안이 보여지는 แล้วก็ 겁니다. คานาอันที่เราไม่สามารถเข้าไปโดยระดับของเราได้เลย เราจะมองเห็นสองสถานที่นี้พร้อมกัน 그래서 이 출애굽 강야 가나안 이것은요 시작이 출애굽입니다. ฉะนั้นจุดเริ่มต้นของถิ่นทุรกันดารและคานาอันคืออะไรคือการอพยพออกมาจากอียิปต์ 내가 출애굽에 감사가 되는 만큼 ยิ่งเราขอบคุณในการอพยพออกมาจากอียิปต์มากแค่ไหน 가나안이 보여지고 เราจะยิ่งเห็นคานาอันเท่านั้น 내가 지금 강야길을 가면서 ตอนนี้เรากำลังเดินในถิ่นทุรกันดาร 다른 사람들이 볼 수 없는 애굽이 보여지고 가나안이 보여지는 เรา 겁니다. กำลังมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนั่นก็คือเห็นอียิปต์แล้วก็เห็นคานาอัน 그래서 ในบทสรุป 세상은요 โลก 과거에는 많은 사람들이 모여서 세상을 이끌어갔습니다. ก็แน่นอนว่าในอดีตมีผู้คนมากมายรวมตัวกันเพื่อขับเคลื่อนยุค 그러나 지금 점점 갈수록 세상은 แต่ตอนนี้เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ยุค 인재 한 사람이 많은 사람들을 먹여 살리는 시대입니다. เป็นยุคที่อีลิทกอบกู้โลก หรือก็เหมือนกับว่านำโลก 결국 이 시대는요 구별된 인재를 통해서 이끌어져 가게 돼 있습니다. ก็คือในโลกเนี้ยจะถูกจูงหรือว่าถูกนำโดยอีลิทที่ถูกแยกออกมาจากบรรดาผู้คนมากมาย 그래서 여러분들이 먼저 이해되셔야 되는 게 뭐냐면 구별입니다. ฉะนั้นในข้อที่หนึ่งสิ่งที่เราจะเป็นจะต้องเข้าใจก่อนคือเข้าใจคำว่าถูกแยก 그 구별이 뭐냐? อะไรคือการถูกแยก 애국과 출애굽입니다. คือการแยกระหว่างอียิปต์และการอพยพออกมาจากอียิปต์ 여러분 애국과 출애굽의 차이가 뭐냐? ข้อแตกต่างระหว่างอียิปต์กับการอพยพออกจากอียิปต์คืออะไร 애굽은 지옥입니다. อียิปต์คือนรก 애굽은 노예요 종입니다. อียิปต์คือทาสคือทาส 출애굽은요 구원이요 영생이요 천국이요 สำหรับการอพยพออกมาจากอียิปต์คืออะไร สวรรค์ชีวิตนิรันดร์แล้วก็การหลุดพ้น 이 애국과 출애굽 사이에 แล้วกึ่งกลางระหว่างอียิปต์และการอพยพออกมาจากอียิปต์ 어린 양의 피 ก็คือเลือดของลูกแกะ 그리스도가 พระเยซูคริสต์ 경계선입니다. ก็คือแบ่งกึ่งกลาง 애굽에서의 삶과 출애굽의 삶은요 ชีวิต 완전 다른 삶입니다. ชีวิตที่อยู่ในอียิปต์และชีวิตที่อยู่จากการอพยพออกมาจากอียิปต์เป็นชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง 구별된 삶입니다. เป็นชีวิตที่ถูกแยก 내가 구별된 것이 아니라 하나님이 구별시키신 겁니다. ไม่ใช่ว่าเราพยายามที่จะแยกตัวออกมาเองไม่ใช่ แต่พระเจ้าเลือกเราออกมาแล้วแยกเราออกมา 내가 구별됐다면 ถ้าเกิดว่าเราแยกเอง 그 구별된 힘이 없는데 하나님이 구별시키셨기 จ 때문에 ริงๆเราไม่มีกำลังที่จะไปทำแบบนั้น แต่พระเจ้าทรงเลือกแล้วแยกเราออกมา 그건 누구도 막을 수가 없는 และ 겁니다. พอเป็นแบบนี้ถึงไม่มีใครที่จะยับยั้งได้ 애굽에서는 출애굽할 수 있을지 모르지만 ก็แน่นอนอาจจะอพยพจากอียิปต์ก็ได้ 출애굽한 사람이 애굽으로 다시 돌아갈 수는 없습니다. แต่ว่าสำหรับคนที่อพยพออกมาแล้วเมื่อพระเจ้านำออกมาไม่มีใครที่จะกลับเข้าไปได้อีกแล้ว 애굽이 사단이 주인이었다면 เพราะอะไรเพราะถ้าอียิปต์มีซาตานเป็นเจ้าของ 출애굽은 그리스도 하나님이 주인이기 때문에 การอพยพคืออะไรคือการที่มีพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของคือพระเจ้าเป็นเจ้าของ 애굽에서는 출애굽에 나올 수 있는데 출애굽에서 한 사람이 애굽으로 돌아갈 수는 없다는 겁니다. คนสามารถออกมาจากอียิปต์ได้ แต่ไม่มีใครที่เมื่อออกมาแล้วจะสามารถกลับไปในอียิปต์อีกครั้งได้ไม่มีแล้ว 출애굽과 가나안입니다. แล้วต่อไปการอพยพออกจากอียิปต์และคานาอัน
출애굽한 사람과 출애굽하고 가나안에 들어가지 못한 사람과 가나안에 들어간 사람이랑은 또 구별된 겁니다. อันนี้ก็เป็นการแยกระหว่างคนที่อพยพออกมาจากอียิปต์และได้เข้าแผ่นดินคานาอันกับไม่ได้เข้าแผ่นดินคานาอัน 가나안은 누가 들어가는 거냐? ใครคือคนที่เข้าไปแผ่นดินคานาอัน 정말 출애굽에 감사하는 사람이 들어가는 겁니다. คนที่เข้าไปคือคนที่ขอบคุณในการอพยพออกมาจากอียิปต์ 출애굽 구원이 모든 것이라고 하는 사람이 들어가는 곳이 คนที่สาร 가나안입니다. ภาพว่าความรอดในการอพยพออกมาจากอียิปต์คือทุกสิ่งคนนั้นแหละจะได้เข้าแผ่นดินคานาอัน 근데요 하나님은요 구별을 언제 어디서부터 하셨느냐? 애굽 안에서부터 하셨습니다. แต่จริงๆพระเจ้าแยกมาตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่อยู่ในอียิปต์แล้ว 10가지 재앙이 일어날 때 ตอนที่มีภัยพิบัติ10ประการเกิดขึ้น 처음에는 애굽 온 땅에 다 재앙이 다 임했지만 ก็แน่นอนว่าครั้งแรกเนี่ยภัยพิบัติเกิดขึ้นกับทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินอียิปต์หมดเลย 마지막으로 가면서 แต่พอเราไปถึงที่สุดท้าย 하나님은요 구별하셨습니다. พระเจ้าได้จริงๆแยกเอาไว้ 이스라엘 사람들이 있었던 그 고센 땅에는 สถานที่ที่อิสราเอลนั้นอาศัยอยู่แผ่นดินโกเชน 재앙이 임하지 않도록 구별시킨 겁니다. ที่นั่นไม่ถูกหายนะที่เกิดขึ้นกับอียิ 그게 ปต์ 오늘 본문의 내용입니다. พระเจ้าได้แยกเอาไว้นั่นก็คือเนื้อหาหลักที่เราได้อ่านไปในอพยพบทที่11ข้อที่1ถึง 처음부터 하나님은요 10ตั้งแต่แรก TCK를 구별시키신 겁니다. พระเจ้าได้แยก TCK เอาไว้แล้ว 여러분들이 어느 날 TCK가 된 것이 아니라 จริงๆไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเราได้กลายเป็น TCK ไม่ใช่ 하나님은 처음부터 구별하신 겁니다. แต่ตั้งแต่แรกพระเจ้าแยกเราออกให้เป็น TCK อยู่แล้ว 그래서 인재는 누가 인재냐? แล้วต่อมาอีลิทล่ะใครคืออีลิท 우리가 세상에서 보면은요 육신적인 인재가 있습니다. ก็ถ้าเราดูในโลกนี้โลกก็มีอีลิทที่เป็นอีลิทของโลกอยู่ 그러나 세상에는 육신적인 인재만 있는 것이 아닙니다. แต่ในโลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่อีลิทที่เป็นฝ่ายเนื้อหนังหรือของโลกเท่านั้น 하나님이 준비하신 영적인 인재가 있습니다. ในโลกใบนี้มีอีลิทที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้ด้วย เป็นอีลิทฝ่ายวิญญาณ 하나님이 준비하신 영적인 인재가 누구냐? แล้วใครล่ะคืออีลิทฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้ 세상을 살릴 인재입니다. คืออีลิทที่ทำภารกิจกอบกู้โลก 육신적인 인재는 세상을 살릴 수가 없습니다. คนที่เป็นอีลิทของโลกไม่สามารถที่จะกอบกู้โลกได้ 이 세상을 사단이 장악하고 있기 때문에 เพราะอะไรเพราะว่าโลกใบนี้ถูกมารซาตานควบคุมไว้แล้ว 육신적인 인재는 아무리 성공을 해도 사단의 종입니다. สำหรับอีลิทในโลกไม่ว่าจะสำเร็จแค่ไหนก็ตามเขาก็ยังคงเป็นทาสของซาตาน 그 사단을 이길 수 있는 인재가 영적인 인재이기 อีลิ 때문에 ทที่สามารถชนะซาตานได้มีแค่อีลิททางฝ่ายวิญญาณเท่านั้น 이 영적인 인재만이 세상을 살리는 แล้ว 겁니다. มีเพียงแค่อีลิทฝ่ายวิญญาณเท่านั้นที่จะสามารถทำการกอบกู้โลกได้ 우리는 그 구별된 인재를 다른 말로 하면은요 และถ้าเราเรียกอียิปต์เรียกอีลิทที่ถูกแยกออกมาเป็นอีกคำหนึ่ง 증인이라 เรา 부르는 จะเรียกเขาว่า 겁니다. เป็นพยานนั่นเอง 누가 증인이냐? ใครคือพยาน 구별된 인재가 증인인데 ก็อีลิทที่ถูกแยกออกมาเราเรียกว่าเป็นพยาน 그 뭐가 구별이 됐느냐? แต่พวกเขาถูกแยกมาจากอะไรบ้าง 과거가 구별됐습니다. เขาถูกแยกออกมาจากอดีต 오늘이 구별됐습니다. ถูกแยกออกมาจากปัจจุบัน 미래가 구별됐습니다. ถูกแยกออกมาจากอนาคต 과거가 뭐가 구별됐느냐? ในอดีตถูกแยกยังไง 증인과 증인이 아닌 사람과의 구별이 뭐냐? อะไรคือข้อแตกต่างระหว่างคนที่เป็นพยานกับไม่ใช่พยาน 같이 영적 문제 있고 같이 상처 있고 คือมีปัญหาฝ่ายวิญญาณเหมือนกันมีบาดแผลเหมือนกัน 같은 배경을 갖고 살아왔는데 ใช้ชีวิตโดยมีภูมิหลังเดียวกัน 증인과 증인이 아닌 사람은 다릅니다. แต่สำหรับคนที่เป็นพยานและไม่เป็นพยานนั้นแตกต่างกัน 증인이 아닌 사람은 아무리 노력해도 อดีตของคนที่ไม่ใช่พยาน 그 상태는요 ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนก็ตาม 미래가 소망이 없는 상태요 정신병 ส 상태입니다. ภาพของเขาก็คือสภาพที่ไม่มีอนาคต แล้วก็เป็นสภาพที่ป่วยทางจิต 근데 증인은요 แต่สำหรับคนที่เป็นพยาน 그 영적 문제와 그 상처가 สภาพในอดีตของเขาที่มีปัญหาฝ่ายวิญญาณที่มีบาดแผล 증인으로 가는 데 있어서 증거입니다. สิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักฐานพยานที่ทำให้เขาเป็นพยานได้ 증인이 증거가 있어야죠. จะเป็นพยานก็ต้องมีหลักฐานจริงไหม 증거라는 건 뭡니까? และอะไรล่ะคือหลักฐาน 내가 가진 거지 않습니까? หลักฐานก็คือสิ่งที่เรามี 내가 가진 거 갖고 증인으로 가는데 뭐가 어렵습니까? ฉะนั้นจริงๆแล้วเรามีหลักฐานแล้วเราไปเป็นพยานมันจะยากตรงไหนมันไม่ยากเลย 세상에 증인이 아닌 사람들은 내가 갖고 있는 영적 문제 때문에 상처 때문에 그것 때문에 정신병 속으로 들어갑니다. สำหรับคนที่ไม่ใช่พยานคนของโลกที่เขามีปัญหาฝ่ายวิญญาณและบาดแผลทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เขานำไปสู่เหมือนคนที่ป่วยทางจิต 근데 하나님께서 그 가운데 나를 구별시키셨구나 하는 걸 깨달은 인재는 แต่สำหรับอีลิท
ที่ถูกพระเจ้าเลือกอีลิทที่รู้แล้วว่าพระเจ้าเลือกแล้วก็จะใช้เขา 증인이기 때문에 그 영적 문제가 이제는 เขาจะเป็นพยาน 다른 사람을 살리고 แล้วการเป็นพยานของเขาถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหาฝ่ายวิญญาณ 나를 증인으로 세우는 도구입니다. 도구. สิ่งเนี้ยก็จะเป็นเหมือนเครื่องมือที่จะช่วยเขาให้เป็นพยานกอบกู้คนอื่นได้ 이렇게 과거가 구별된 겁니다. เนี่ยแหละคืออดีตที่ถูกแยกอดีตที่แตกต่าง 오늘은요. แล้วต่อมาวันนี้ล่ะ 내가 만나는 사람, คนที่เราพบเจอ 내가 하는 일, งานที่เราทำ 나한테 벌어지는 그 사건, เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา 모든 것이 다 ทั้งหมด 증거가 되는 증인입니다. คือหลักฐานที่ทำให้เราเป็นพยานได้ 오늘을 살아가는 사람들은 과거 문제에서 벗어나지 못했기 때문에 สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ คนที่ไม่ใช่พยานเขาไม่ได้หลุดพ้นออกมาจากอดีต 증인이 아닌 사람의 삶의 특징이 뭐냐? ลักษณะของคนที่ไม่ใช่พยานชีวิตของเขาเป็นยังไง 오늘을 살아가는데 เขาใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ก็จริง 과거 문제가 해결되지 않았기 때문에 แต่ปัญหาในอดีตของเขาไม่รับการแก้ไข 그 과거가 보이지 않는 배경입니다. แล้วเขาก็มีภูมิหลังแบบนั้นที่เป็นอดีตของเขาที่ตามองไม่เห็นอยู่ 그래서 오늘에 일어나는 사건과 일과 사람을 정확하게 보지를 못하는 겁니다. มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นเหตุการณ์เรื่องราว หรือว่าความสัมพันธ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาในวันนี้ 그 이유는 뭐냐? เหตุผลก็คืออะไร 과거를 모르고 미래를 모르기 때문에. ก็เพราะว่าเขาไม่รู้อดีตและไม่รู้อนาคต 증인은 왜 오늘 똑같이 일어나는 사건과 똑같이 만나는 사람과 구별이 되느냐? สำหรับพยานในวันนี้ที่เขามีเหตุการณ์มีเรื่องราวหรือมีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นทำไมเขาถึงแตกต่างจากคนที่ไม่ใช่พยาน 과거를 알고 미래를 알기 때문에 เพราะอะไร 그렇습니다. เพราะว่าเขารู้จักอดีตแล้วและรู้จักอนาคตแล้ว 과거에 내가 체험했던 일, มีเรื่องที่เคยมีประสบการณ์ผ่านมาในอดีตแล้ว 앞으로 일어날 일, แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆ หรือเรื่องราวต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 그걸 다 알기 때문에 เพราะเขารู้เรื่องราวเหล่านี้หมดแล้ว 오늘 내게 일어나는 사건을 정확하게 볼 수 있는 겁니다. วันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาเขาเลยเห็นอย่างชัดเจนได้ 오늘 나와 만나는 사람에 대한 계획이 있는 겁니다. เราถึงรู้ได้ว่าคนที่เราพบปะในวันนี้มีแผนการของพระเจ้า 그래서 우리가 오늘이 구별된 거예요. เพราะแบบนี้วันนี้ของพวกเราถึงแตกต่าง 그 구별된 삶을 사는 인재로서의 증인으로서의 삶입니다. ก็คือเป็นชีวิตของอีลิทเป็นชีวิตของพยานนั่นเอง 미래는요. แล้วต่อมาอนาคตล่ะ 여러분들 미래 보실 줄 알아야 จ 됩니다. ริงๆเราต้องมองเห็นอนาคตต้องรู้จักมองเห็นอนาคต 분명히 여러분들이 이걸 이해했다면 ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องนี้หมดแล้ว 이거를 이해한 사람과 이해를 하지 못한 사람의 미래는 분명히 다릅니다. อนาคตของคนที่เข้าใจกับคนที่ไม่เข้าใจนั้นแตกต่างกันมาก 이 사실을 언약으로 붙잡고 있는 교회와 이 사실과 관계없는 교회는 คริสตจักร 미래에 분명히 다릅니다. คริสตจักรที่ยึดสิ่งนี้เป็นหลักฐานพยานกับคริสตจักรที่ไม่มีการยึดสิ่งนี้เป็นหลักฐานพยาน อนาคตของคริสตจักรนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง 그 증거는요 반드시 현장에서 나타나게 돼 เพราะอะไร 있습니다. เพราะหลักฐานนี้จะเกิดขึ้นในทุ่งนาแน่นอน 그래서 저와 여러분들은요 ฉะนั้นพวกเรา 애국과 출애굽을 동시에 보실 수 있어야 됩니다. เราจำเป็นที่จะต้องเห็นอียิปต์และการอพยพออกจากอียิปต์พร้อมกัน 그러면 우리가요 이게 보여지는 만큼 แล้วยิ่งเรามองเห็น 다음 주에 이제 뭐가 보여지느냐? แล้วในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะเห็นอะไรต่อไป 홍해가 보여집니다. เราจะมองเห็นทะเลแดง 그래서 저와 여러분들은 그걸 확인해 보시기 바랍니다. ฉะนั้นก็ขอให้เรายืนยันเรื่องนี้ 그리스도가 내 안에 계시고 ว่าพระเยซูคริสต์อยู่กับเรา 내가 그리스도 안에 있는 겁니다. เราอยู่ในพระเยซูคริสต์ 전에는 내 안에 그리스도가 안 계셨잖아요. ก็ก่อนหน้านั้นพระเยซูคริสต์ไม่ได้อยู่ในเรา 근데 어느 날 그리스도가 내 안에 들어오셨잖아요. แต่วันหนึ่งพระเยซูคริสต์ได้เข้ามาในชีวิตของเรา 그래서 이제 내가 그리스도 안에 있는 자가 됐잖아요. แล้วตอนนี้เราได้กลายเป็นผู้นั้นที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ 그리스도와 내가 함께 사는 이게 진정한 TCK입니다. ตอนนี้เรากับพระเยซูคริสต์อยู่ร่วมกันและนี่แหละคือ TCK ของจริง 전에는 내 마음대로 살았는데 ก่อนหน้านั้นเราใช้ชีวิตตามใจตัวเอง 이제 내 안에 들어오신 그리스도가 주인 돼서 แต่ตอนนี้เราให้พระเยซูคริสต์มาอยู่ในเราและให้พระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งชีวิตของเรา 모든 것을 그리스도에 믿고 แล้วหลังจากนี้ทุกอย่างเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ 맡기고 살아가는 그 문화 ฝากไว้กับพระเยซูคริสต์ 그게요
TCK고 그게 วัฒน 임마누엘입니다. ธรรมแบบนี้ทั้งหมดเราเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของ TCK นั่นเองเป็นวัฒนธรรมของอิมมานูเอล 우리가 요한복음 1장 12절에 보면 ก็ถ้าเราดูในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อที่12 저와 여러분들이 어떻게 해서 하나님의 자녀가 됐느냐? เราได้เป็นลูกของพระเจ้าได้อย่างไร 요한복음 1장 12절 예수님을 그리스도로 영접해서 하나님의 자녀가 됐습니다. เพราะอะไรเพราะว่าเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามารับเชื่อในพระองค์ทำให้เรานั้นได้เป็นลูกของพระเจ้า 이게 답니다. 예수는 จริงๆอันนี้คือทุกสิ่งแล้ว 예수가 그리스도라고 해서 이걸 믿고 우리가 영접한 겁니다. พระเยซูเป็นพระคริสต์พระเยซูคือพระคริสต์พอเราเชื่อเรื่องนี้เราถึงรับเชื่อและได้รับความรอด 진짜 여러분들이 이게 믿어졌으면요. และถ้าเกิดว่าเราเชื่อเรื่องนี้จริง 이제는 그 믿는다는 증거가 뭐냐? ๆหลักฐานพยานที่บอกว่าเราเชื่อนั่นคืออะไร 맡기는 겁니다. เราจะฝากมอบไว้กับพระองค์ 이때요. 이때 주시는 건세가 어떤 건세냐? แล้วสิทธิอำนาจในตอนนั้นคือสิทธิอำนาจแบบไหน 자녀의 건세입니다. สิทธิอำนาจของลูกนั่นเอง 여러분들이 분명히 하나님의 자녀가 됐으면서도 ก็แน่นอนตอนนี้เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว 왜 그 건세를 못 누리느냐? แต่ทำไมเราถึงไม่สามารถชื่นชมยินดีในสถานภาพและสิทธิอำนาจนั้นได้ 하나님은 영접할 때 우리에게 주셨어요. การรับเชื่อพระเจ้าให้เราแล้วสิทธิอำนาจนั้น 근데 왜 현장에서는 แต่พอเราไปในทุ่งนา 문제 앞에서는 사건 앞에서는 우리가 왜 그 하나님 자녀의 건세를 누리지 못하느냐? แต่เมื่อเราอยู่ต่อหน้าปัญหาอยู่ต่อหน้าเหตุการณ์ทำไมเราถึงไม่สามารถชื่นชมยินดีในสิทธิอำนาจที่พระเจ้ามอบให้กับเรา 이유는 분명히 하나님은 우리에게 자녀가 되는 건세를 주셨는데 ก็พระเจ้าประทานสิทธิอำนาจของการเป็นลูกของพระเจ้าให้กับเราแล้วอย่างแน่นอน 그걸 내가 믿지 않는 겁니다. แต่เหตุผลคือเราไม่เชื่อ 지금은 믿는데 이 말씀을 들은 이때는 믿는데 ตอนที่เราฟังพระชนะในตอนเนี้ยเราเชื่อ 문제 사건 앞에서는 안 믿어요. แต่ไปอยู่ต่อหน้าปัญหาเหตุการณ์เราไม่เชื่อ 그 증거가 뭐냐? หลักฐานที่บอกว่าเราไม่เชื่อคืออะไร 내 앞에 온 문제 사건을 맡기지 않는 겁니다. เราไม่ฝากมอบปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราไว้กับพระเจ้า 보세요. 맡길 때 ตอนที่เรามอบ 하나님이 그때 주시는 게 아니라 이미 우리에게 주신 건세가 พระเจ้าไม่ได้ให้สิทธิอำนาจตอนนั้นที่เรามอบไม่ใช่ 나타나는 겁니다. แต่พระเจ้าให้แล้วแล้วในตอนนั้นที่เรามอบสิทธิอำนาจนี่แหละจะเผยออกมาถูกสำแดงออกมา 뭐의 증인이냐? งั้นเราต้องเป็นพยานเรื่องไหน 하나님 자녀의 건세를 사용하는 증인이에요. เราต้องเป็นพยานของการใช้สิทธิอำนาจของลูกของพระเจ้า 그걸 우리가 애국과 출애굽 속에서 ฉะนั้น 일주일 내내 묵상하시는 가운데 ตลอดทั้งสัปดาห์ขอให้เราไข้ควร 체험하시는 증거가 있기를 예수 그리스도의 이름으로 แล้ว 축복합니다. ก็ขอให้เรามีประสบการณ์ แล้วก็เป็นคนนั้นที่มีหลักฐานพยานของการมีประสบการณ์ 하나님 감사합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์อธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ 애굽을 통해서 세상을 알게 하시고 ผ่านทางอียิปต์ขอให้เราเข้าใจโลก 출애굽을 통해서 하늘의 비밀을 알게 하시니 감사합니다. ผ่านทางการอพยพขอให้เราเข้าใจแผ่นดินสวรรค์ 그 세상과 하늘의 비밀을 알게 하신 ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงทำให้เรารู้จักความล้ำลึกของแผ่นดินโลกและแผ่นดินสวรรค์ 하늘과 땅을 통일시키신 그 그리스도만이 오직 나의 유일한 구원자 되심을 고백할 수 있는 은혜를 허락하여 ขอพระองค์ทร 주옵소서. งโปรดประทานพระคุณให้กับเรา ที่จะสารภาพถึงพระเยซูคริสต์ผู้ถือครองอำนาจของแผ่นดินโลกและแผ่นดินสวรรค์รวมไว้ในพระองค์ 오직 그리스도 한 분으로 모든 것이 보여지는 최고의 축복된 한 주간이 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราที่จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างโดยพระเยซูคริสต์ 예수 그리스도 이름으로 เราขอให้ 기도드립니다. ท้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเม 아멘. น